โอ้โห OMG สภาพผ้าใบโอ้โหโอ้นี่คือพายุที่หนักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมานะทุกคนอุ้ยเนี่ยดูกับดักนกไม่ใช่กับดักนกเอาไว้อะไรนะไล่นกนี่ปิวหมดเลยทุกคนดูเนี่ยหน้าต่าง2 อันนี่เอาไม่ไหวเลยโอ้โหเนี่ยเสียงดังก็แก๊ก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 โอ้โหเอาลาบูเบิ้มตรงนี้ก็เหมือนกันสภาพโอ้โหโคตรสุดจัดออกไปนี่บอกเลยปิวแล้วก็เป็นหวัดตาย